ข้หวัดสเปนเป็นหนึ่งในโรคติดต่อที่เกิดความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในหน้าประวัติศาสตร์โลกและในช่วงที่มันระบาดได้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 40-50 ล้านคนหรือราวๆ 27% ของประชากรโลกภายใน 15 เดือนถึงว่าเกือบทั่วโลกจะเรียกมันว่าไข้หวัดสเปนแต่มันไม่ได้มีจุดเริ่มต้นที่สเปนมันได้เริ่มแพร่ระบาดในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่ 1แต่ว่าประเทศสเปนไม่ได้เข้าร่วมสงครามโลกในครั้งนั้นจึงได้มีการประกาศข่าวการมาของไข้หวัดที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนั้นในขณะที่ประเทศอื่นๆกำลังทำการปิดข่าวการแพร่ระบาดเพราะว่าอยู่ในสภาวะสงครามและนี่คือที่มาของชื่อไข้หวัดสเปนและสงครามอาจเป็นหนึ่งในปัจจัยในการแพร่เชื้อของไข้หวัดสเปนเนื่องจากได้มีการขนย้ายกำลังพลมันส่งผลให้เชื้อของไข้หวัดได้มีการแพร่กระจายไปทั่วโลกในเวลาที่รวดเร็วไม่มีใครทราบแหล่งข้อมูลที่แน่ชัดว่าเชื้อไวรัสของไข้หวัดสเปนนั้นมันเริ่มมาจากไหนได้แต่มีการสันนิษฐานว่าเชื้อไวรัสที่พรากชีวิตคนไปรวมๆมากกว่า1 ใน 4ของโลกมันอาจเริ่มต้นมาจากสัตว์และแพร่กระจายมาสู่คนและได้มีการกลายพันธุ์ในภายหลังและในปี 1918 เชื้อไวรัสไข้หวัดสเปนได้เกิดการกลายพันธุ์ขึ้นและความน่ากลัวของมันผู้ติดเชื้อจะเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็วมันสามารถแพร่กระจายได้ในทางอากาศและได้มีการรณรงค์ให้ประชาชนในสมัยนั้นสวมหน้ากากอนามัยและต่อมาในปี 1919 เป็นการระบาดระลอกสุดท้ายของไข้หวัดสเปนมันมีการระบาดและความรุนแรงลดลงอย่างเห็นได้ชัดและในที่สุดมันก็ได้หยุดระบาดเมื่อในปี 1920 ไม่มีใครทราบว่ามันหายไปไหนได้แต่สันนิษฐานว่าเชื้อไวรัสอาจเกิดการกลายพันธุ์หรือไม่ภูมิคุ้มกันของเราก็ได้เกิดการวิวัฒนาการจนสามารถต่อกรกับเชื้อไวรัสชนิดนี้ได้ส่วนที่ไทยไข้หวัดสเปนได้สิ้นสุดการระบาดเมื่อพ.ศ. 2463 ตรงกับในสมัยรัชกาลที่ 6ตอนนั้นประชากรของเรามีประมาณ 8,500,000 คนมีคนติดเชื้อมากกว่า 2,300,000 คนและเสียชีวิตประมาณ 80,000 คน